อย่างที่เรารู้กันนะคะว่าทะเลจีนใต้เป็นข้อพิพาทเกี่ยวกับการอ้างกรรมสิทธิ์บางส่วนและทั้งหมดเหนือดินแดนและอธิปไตยในน่านน้ำทะเลจีนใต้อ้างกันมาแบบนี้เนิ่นนานหลายร้อยปีแล้วค่ะเนื่องจากภายในทะเลจีนใต้ยังมีหมู่เกาะพาราเซลหมู่เกาะสเปตลีและเกาะปะการังสกาโบโรซึ่งปัจจุบันนี้ยังมีการอ้างสิทธิ์จากหลากหลายประเทศอยู่หากมีการขีดเส้นประเช่นนี้อยู่แสดงว่าพื้นที่ที่ถูกอ้างสิทธิ์จากหลายประเทศจะกลายเป็นของประเทศจีนเพียงผู้เดียวนี่จึงกลายเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้นายแดชไลน์หรือเส้นประ9 เส้นกลายเป็นต้นตอความขัดแย้งด้านพื้นที่และอาณาเขตของหลากหลายประเทศ